ชสารคำรามกึกก้องธรณีจักรวรรดิหงสาวดีต้องสั่นสะเทือนสวัสดีครับทุกคนผมนิกเองครับภายหลังจากการประกาศอิสรภาพเนี่ยนะครับแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาก็ลุกเป็นไฟด้วยสงครามเดี๋ยวพวกเรามาย้อนมหากาพย์แห่งเลือดเนื้อที่สร้างชาติไทยให้คงอยู่ชั่วกาลประวัติศาสตร์ด้วยกันกับตอนสุดท้ายของตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องดูดินะครับก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับถ้าพร้อมจะรับชมคลิปกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมณ กรุงหงสาวดีเมื่อมหาอุปราชามังสามเกียรติรู้ว่าแผนลอบปลงพระชนพระนเรศวรที่เมืองแคลงถูกเปิดโปงเขาก็ทำอะไรไม่ได้และถึงแม้ว่าพระนเรศวรกำลังเดินทางมาต้อนเฉลยศึกรอบเมืองมังสามเกียรติก็ไม่ได้คิดที่จะออกไปโจมตีหรือขัดขวางได้แต่ตั้งมั่นรักษาพระนครเอาไว้เพื่อรอพระเจ้านันทบุเรงที่เพิ่งชนะศึกอังวะเคลื่อนทัพกลับมาให้ถึงเมืองซะก่อนและสมเด็จพระนเรศวรเองเนี่ยนะครับก็ประเมินว่าการบุกโจมตีหงสาวดีในเวลานี้ก็ยังไม่เหมาะสมและบัดนี้พระองค์ก็ได้รวบรวมเฉลยศึกชาวไทยได้กว่า10,000 คนแล้วจึงต้องรีบพาทุกคนอพยพกลับบ้านเกิดโดยมีกองทัพหลวงคอยเฝ้าระวังให้แต่การอพยพครั้งนี้ไม่ง่ายเลยเมื่อทัพหน้าของหงสาวดีที่นำโดยสุรกัมมาได้ไล่ติดตามมาจนถึงแม่น้ำสตงแต่ก็โชคดีครับที่ฝ่ายไทยเนี่ยข้ามฟากมาได้แล้วพระนเรศวรจึงสั่งให้ตั้งรับอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำเกิดเป็นการยิงปะทะกันข้ามแม่น้ำอันกว้างใหญ่ซึ่งปืนปกติของทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่สามารถจะยิงถึงกันได้ห่วงจังหวะนั้นเองล่ะครับพระนเรศวรทรงประทับปืนนกสับขนาดยาว9 คืบเล็งแล้วยิงข้ามแม่น้ำไปถูกสุรกัมมาจนตกจากคอช้างและสิ้นชีพไปในทันทีฝ่ายพม่าที่เห็นแม่ทัพตายคาที่ก็เสียขวัญรีบพากันล่าถอยไปเหตุการณ์ครั้งนี้ล่ะครับทำให้ปืนกระบอกนั้นได้รับพระราชทานนามว่าพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสตงเมื่อเสด็จกลับถึงอยุธยาแล้วพระนเรศวรก็ทรงคาดการณ์ว่าศึกใหญ่จากหงสาวดีจะต้องตามมาอย่างแน่นอนพระองค์จึงทูลขอพระมหาธรรมราชาให้กวาดต้อนผู้คนจากหัวเมืองเหนือทั้งหมดลงมาตั้งรับอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาเพียงแห่งเดียวยอมทิ้งเมืองรอบนอกให้ร้างเพื่อใช้พระนครเป็นป้อมปราการหลักฝ่ายพระมหาธรรมราชาก็เห็นชอบด้วยและมอบอำนาจสิทธิ์ขาดทางการทหารให้แก่พระนเรศวรได้บัญชาการอย่างเต็มตัวทางด้านหอกข้างแคร่อย่างละแวกเมื่ออยุธยาประกาศอิสรภาพนักพระสัทธาเจ้าเมืองละแวกเมื่อเห็นว่าสยามเริ่มแข็งแกร่งก็เปลี่ยนท่าทีส่งพระศรีสุพรรณมาธิราชพระอนุชาของตนมาขอเจริญพระราชมัยตรีเป็นพันธมิตรแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือมิตรภาพจอมปลอมพระศรีสุพรรณมาธิราชเนี่ยนะครับไม่เคยคิดนอบน้อมต่อพระนเรศวรเลยครั้งเมื่อเรือพระที่นั่งของพระนเรศวรแล่นผ่านพระศรีสุพรรณมาธิราชกลับนั่งเชิดหน้าตีเสมอไม่เคารพตามธรรมเนียมสร้างความขุ่นเคืองพระทัยให้แก่พระนเรศวรอย่างมากแต่ไม่นานนักพระเจ้านันทบุเรงก็ได้ส่งทัพใหญ่มาบุกกรุงศรีอยุธยาตามที่คาดโดยแบ่งทัพเป็น2 ทางเพื่อหวังที่จะให้กรุงศรีอยุธยาสับสนทางหนึ่งเนี่ยก็ให้เจ้าเมืองพระสิมยกทัพผ่านด่านพระเจดีย์3 องค์อีกทางหนึ่งก็ให้เจ้าเมืองเชียงใหม่ยกทัพลงมาทางหัวเมืองเหนือเพื่อมาบรรจบกันที่อยุธยาแต่พระนเรศวรก็ทรงเตรียมรับมือไว้อย่างรอบคอบแล้วโดยพระองค์เนี่ยนะครับได้ส่งกองสอดแนมไปเฝ้าทุกเส้นทางคอยตัดเสบียงและต้อนผู้คนเข้าเมืองไม่ให้ข้าศึกได้ทรัพยากรเมื่อทัพพระสิงห์ไม่ได้นัดแนะกับทัพเชียงใหม่และมาถึงก่อนจึงถูกกองทัพของอยุธยาทั้งทัพบกและทัพเรือตีแตกพ่ายกลับไปเช่นเดียวกันกับทัพของเชียงใหม่ที่ก็แตกพ่ายยับเยินนายทัพคนสำคัญต่างก็ล้มตายหลายคนช้างม้าและก็เสบียงก็ตกเป็นของสยามไม่นานความเลวร้ายก็พุ่งถึงขีดสุดเมื่อพระเจ้านันทบุเรงยกทัพหลวงนับแสนมาเพื่อปิดล้อมกรุงศรีอยุธยาในปีพุทธศักราช 2129 นักพษัตถาแห่งละแวกเห็นว่าอยุธยาเนี่ยคงไม่รอดแน่จึงฉีกสัญญาพันธมิตรทิ้งทันทีและส่งกองทัพรอบเข้ามาปล้นสะดมกวาดต้อนชาวสยามที่เมืองปราจีนบุรีไปเป็นเฉลยการถูกแทงข้างหลังในยามศึกเช่นนี้เองล่ะครับทำให้พระนเรศวรกริ้วโกรธถึงขีดสุดพระองค์ตั้งสัตยาธิษฐานขึ้นมาว่า
หากเสร็จศึกหงสาวดีเมื่อใดจะยกทัพไปบดขยี้เมืองละแวกและจับตัวนักพสัตถามาสำเร็จโทษให้จงได้แต่ก่อนจะชำระแค้นเขมรพระนเรศวรจะต้องรับมือกับพม่าซะก่อนพระองค์เนี่ยนะครับใช้กลยุทธ์เชิงรุกทั้งตัดเสบียงฆ่าศึกเร่งชาวนาให้เกี่ยวข้าวเข้าเมืองให้หมดข้าวที่ขนมาไม่ได้ก็ให้เผาทิ้งเพื่อไม่ให้มีเหลือเป็นของพม่านอกจากนี้ยังได้เสริมป้อมปราการระดมปืนใหญ่ทุกขนาดขึ้นกำแพงเมืองมีการจัดตั้งกองโจรทหารชำนาญป่าเพื่อออกปล้นค่ายฆ่าศึกและลอบโจมตีตัดเส้นทางเสบียงทั้งทางบกและทางน้ำอย่างสม่ำเสมอมีครั้งหนึ่งครับทัพฝีมือดีของพระยากำแพงเพชรที่ออกไปคุ้มกันชาวนาเกี่ยวข้าวและขนเสบียงนอกพระนครได้ถูกกองทัพม้าของมหาอุปราชามังสามเกียรติบุกมาตีและสังหารอย่างโหดเหี้ยมพระยากำแพงเพชรที่รอดมาได้ก็ต้องหนีกลับเข้าพระนครไปเมื่อพระนเรศวรทรงทราบก็โกรธมากทั้งยังเกรงว่าเหล่าทหารจะเสียขวัญสมเด็จพระนเรศวรจึงเสด็จออกไปรบด้วยตัวเองพร้อมกับพระเอกาทศรถฟาดฟันทัพหงสาวดีณทุ่งชายเคืองจนพวกพม่าต้องถอยร่นหนีกลับไปได้สำเร็จซึ่งหงสาวดีเนี่ยนะครับยังคงพยายามเข้าโจมตีอยุธยาหลายต่อหลายครั้งแต่อยุธยาก็ต้านไว้ได้อย่างแข็งแกร่งขณะเดียวกันกองโจรของพระนเรศวรก็ยังคอยตัดกำลังบุกปล้นค่ายของหงสาอยู่ตลอดเวลาทำให้กองทัพของหงสาวดีขาดแคลนเสบียงแถมยังเกิดโรคระบาดเข้ามาซ้ำทำให้กองทัพของหงสาวดีอ่อนแออย่างมากจนในค่ำคืนหนึ่งครับพระนเรศวรเห็นโอกาสดีจึงทรงนำไพร่พลออกไปลอบปล้นค่ายหลวงของพระเจ้านันทบุเรงพระองค์เนี่ยนะครับทรงฆ่าพระแสงดาบไว้ที่ปากแล้วนำเหล่าทหารปีนกำแพงค่ายพม่าอย่างห้าวหาญทว่าพระนเรศวรกลับพลาดท่าโดนฆ่าศึกแทงจนร่วงลงสู่พื้นดินก่อนที่ทหารพม่าจะแห่กันมามากมายจนต้องถอยกลับและความห้าวหาญนี้แหละครับก็ทำให้ดาบเล่มนั้นได้ชื่อว่าพระแสงดาบคาบค่ายพระเจ้านันทบุเรงเนี่ยกริ้วมากเลยนะครับสั่งให้นายทหารฝีมือดีที่ชื่อว่าลักไวธรรมมูรีบนำกำลังไปซุ่มดักจับตายพระนเรศวรจนเกิดการปะทะกันที่ทุ่งลุมพลีลักไวธรรมมูควบม้าพุ่งเข้าใส่หมายจะจับตัวพระนเรศวรแต่ก็ถูกพระนเรศวรใช้พระแสงทวนแทงสวนจนตกม้าตายไม่นานฝั่งไทยก็ได้ส่งทหารราบตามมาช่วยพระนเรศวรและไพร่พลจึงช่วยกันตีฝ่าวงล้อมทัพพม่าและกลับสู่พระนครไปได้จากวันนั้นพระนเรศวรก็ยังคงโจมตีเชิงรุกกับกองทัพหงสาวดีอย่างต่อเนื่องทั้งทางบกและทางน้ำจนทัพของหงสาต้องประสบกับปัญหาโรคระบาดและเสบียงขาดแคลนอยู่นานหลายเดือนเสนาบดีแห่งหงสาวดีจึงทูลให้พระเจ้านันทบุเรงถอยทัพกลับเพราะใกล้จะถึงฤดูฝนหากน้ำหลากมาเนี่ยก็ยิ่งจะลำบากกว่าเดิมพระเจ้านันทบุเรงจึงไม่มีทางเลือกยอมที่จะเลิกทัพกลับหงสาวดีไปและเมื่อพระนเรศวรเห็นข้าศึกเริ่มล่าถอยพระองค์ก็ไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือครับนำกองทัพเรือออกไประดมยิงค่ายหลวงของหงสาวดีจนเสียหายอย่างหนักบังคับให้กองทัพหงสาวดีถอยขึ้นไปจนถึงป่าโมกจากนั้นกองทัพไทยก็ไล่ติดตามทั้งทางบกและทางน้ำไปจนสุดทางแม้ว่าครั้งนี้จะไม่อาจโจมตีทัพหงสาจนแตกพ่ายอย่างสิ้นเชิงได้เนื่องจากกำลังคนที่น้อยกว่ามากแต่ก็ทำให้ศัตรูยอมถอยกลับไปจากทุกสมรภูมิทำให้ในปีพุทธศักราช 2130 อยุธยาก็มีอิสรภาพที่มั่นคงและเป็นอิสระอย่างแท้จริงสงครามก็เว้นว่างไปได้ยาวนานถึง 3 ปีจนในปีพุทธศักราช 2133 สมเด็จพระมหาธรรมราชาก็เสด็จสวรรคตพระนเรศวรในวัย 35 พรรษาจึงเสด็จขึ้นครองราชย์และสถาปนาพระเอกาทศรสขึ้นเป็นพระมหาอุปราชจนกระทั่งปีมะโรงพุทธศักราช 2135 หงสาวดีได้ยกทัพใหญ่นำโดยพระมหาอุปราชามังสามเกียรติรวมทหารนับแสนชีวิตกรีธาทัพมาตีล้อมกรุงศรีอยุธยาอีกครั้งพระนเรศวรที่กำลังครองราชย์ณขณะนั้นและคาดการณ์ว่าหงสาวดีจะบุกมาตีอีกแน่พระองค์จึงคิดว่าจะต้องยกทัพไปตีเมืองละแวกเพื่อป้องกันเขมรเอาไว้ก่อนไม่ให้มาแหวงกัดในยามที่มีศึกกับพม่าได้อีกแต่ก็ยังไม่ทันได้เคลื่อนทัพพระนเรศวรก็ได้รับข่าวจากเมืองกาญจนบุรีว่าหงสาวดีกำลังเคลื่อนทัพใหญ่มาอีกครั้งแล้วพ
พระองค์จึงเปลี่ยนแผนเร่งระดมไพร่พลและย้ายที่ตั้งทัพจากชานพระนครไปยังทุ่งป่าโมกอันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่รับศึกได้ทั้งทางด่านพระเจดีย์3 องค์และทางเหนือจากนั้นพระนเรศวรก็สั่งการให้หัวเมืองเตรียมอพยพราษฎรเข้าป่าจัดตั้งกองโจรเพื่อตัดเสบียงหรือสะพานทำลายเส้นทางหลังแนวศัตรูและส่งทัพหน้าไปตั้งรับที่ลำน้ำท่าคอยแสดงถึงการเตรียมรับศึกอย่างเป็นระบบจนเมื่อได้ทราบว่าทัพพม่าได้ยกเข้ามาใกล้หนองสาหร่ายที่ลำน้ำท่าคอยแล้วพระนเรศวรก็จัดกองทัพเป็นกระบวนเบญจเสนา5 ทัพวางกำลังหน้ากลางหลังและปีกอย่างรัดกุมแม้พระนเรศวรจะรู้ว่าศัตรูมีกำลังมากกว่าแต่พระองค์ก็ยังคงตั้งใจว่าจะตั้งรับให้ข้าศึกเป็นฝ่ายเข้าตีก่อนเช้าวันจันทร์เดือนยี่แรม2 ค่ำกองทัพอยุธยาเตรียมพร้อมเต็มกำลังพระนเรศวรและพระเอกาทศรสส่งเครื่องพิชัยยุทธประทับช้างศึกเจ้าพระยาชัยยานุภาพและเจ้าพระยาปราบไตรจักรเข้าสู่สนามรบทัพหน้าของไทยเนี่ยพยายามเข้าสู้กับพม่าอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่ไหวครับจำเป็นต้องถอยลั่นเสียงปืนข่าวแจ้งว่าทัพหน้าของไทยแตกและถอยมาแล้วพระนเรศวรที่รับรู้สถานการณ์ก็เปลี่ยนแผนฉับพลันให้ทัพหน้าถอยล่อศัตรูเข้ามาเพื่อรอโอบตีจนเมื่อข้าศึกละเลิงไล่ตามทัพหน้ามาด้วยความประมาทพระนเรศวรก็ให้สัญญาณโจมตีทันทีในจังหวะแห่งความโกลาหลนั่นเองล่ะครับช้างทรงทั้งของพระนเรศวรและพระเอกาทศรสที่กำลังตกมันก็แล่นไล่เข้าไปกลางหมู่ศัตรูวิ่งไล่เหยียบไล่เอางาแทงจนฝุ่นตลบอบอวนไปทั่วบริเวณทำให้กองทัพทหารที่ตามอารักขา2 กษัตริย์ตามไม่ทันท่ามกลางฝุ่นควันที่คละคลุ้งปกคลุมไปทั่วสนามรบพระนเรศวรและพระเอกาทศรสได้หลุดเข้าไปถึงกองทัพหลวงของข้าศึกไปตกอยู่กลางวงล้อมของศัตรูพระนเรศวรเนี่ยนะครับรีบตั้งสติคิดหาทางแก้ในทันทีจังหวะนั้นเองพระองค์ได้เห็นพระมหาอุปราชามังสามเกียรติประทับช้างอยู่ใต้ร่มไม้พระนเรศวรจึงท้าทำยุทธหัตถีอย่างองอาจด้วยเลือดของกษัตริย์นักรบพระมหาอุปราชาจึงรับคำท้าใส่ช้างเข้ามาประจันหน้ากับพระนเรศวรอย่างไม่เกรงกลัวช้างทรงของทั้ง2 กษัตริย์วิ่งชนกันอย่างรุนแรงเมื่อช้างของพระมหาอุปราชาชิงจังหวะได้เปรียบช้างของพระนเรศวรพระมหาอุปราชาก็ฟันด้วยพระแสงของง้าวใส่พระนเรศวรจึงต้องเบี่ยงตัวหลบอย่างวุดวิดการต่อสู้ระหว่าง2 กษัตริย์ดำเนินไปอย่างดุเดือดจนกระทั่งช้างของพระนเรศวรชิงจังหวะได้เปรียบพระนเรศวรจึงได้จังหวะฟันฉับด้วยพระแสงของง้าวเจ้าพระยาแสนผลพ่ายถูกพระมหาอุปราชาที่ไหล่ขวาขาดสะพายแล่งสิ้นพระชนอยู่บนคอช้างเมื่อจอมทัพพม่าสิ้นแล้วทัพหงสาวดีจึงแตกตื่นทหารที่ไร้ผู้บัญชาการก็จำต้องยอมแพ้และยุติการรบลงโดยปริยายจากชัยชนะครั้งนี้นะครับทำให้กองทัพไทยได้ช้างม้าและก็อาวุธจากหงสาวดีมาเป็นจำนวนมากและก็ทำให้อิสรภาพของกรุงศรีอยุธยามั่นคงถาวรทันทีเมื่อหมดสิ้นภัยคุกคามจากหงสาวดีแล้วก็ถึงเวลาชำระบัญชีแค้นปลายปีพุทธศักราช 2136 สมเด็จพระนเรศวรทรงระดมทัพบกและทัพเรือรวม 150,000 นายมุ่งหน้าสู่ราชอาณาจักรกัมพูชาสั่งตั้งค่ายช้างข้าวไว้กลางทางเพื่อส่งเสบียงไม่ให้ขาดบุกขยี้ไล่เก็บหัวเมืองสำคัญของเขมรไปทีละเมืองตั้งแต่พระตะบองโพธิสัตว์และบริบูรณ์เพื่อตัดกำลังบำรุงและเส้นทางหนีฝั่งทัพเรือเนี่ยก็ตีพุทธไทยมาศป่าซักและจตุรมุขจนทุกทัพมุ่งหน้ามารวมกันปิดล้อมเมืองละแวกราชธานีของเขมรพระยาละแวกนักพสัทธาก็สั่งป้องกันเมืองสุดกำลังแต่สมเด็จพระนเรศวรก็สั่งให้ทหารขุดดินทำป้อมให้สูงกว่ากำแพงเมืองแล้วนำปืนใหญ่ขึ้นไปตั้งยิงถล่มเข้าไปข้างในเมืองอย่างหนักหน่วงจนในเช้ามืดวันศุกร์ขึ้น3 ค่ำเดือน 5 ปีพุทธศักราช 2137 พระราชมนู พระยาศรีหราชเดโช พระยาท้ายน้ำและพระยามหาโยธา
ก็ขี่ช้างศึกพุ่งทลายประตูเมืองทั้ง4ทิศจนแตกพร้อมกันนำพาทัพสยามทะลักเข้าเมืองละแวกได้สำเร็จฆ่าฟันทหารเขมรจนล้มตายเกลื่อนแต่ก็ไร้ซึ่งเงาหัวของพระยาละแวกนักพสัทธาเพราะได้ลักลอบหนีออกจากเมืองไปพร้อมด้วยพระโอรสและมเหสีไปทางทิศเหนือสู่อาณาจักรล้านช้างก่อนที่เมืองจะแตกแม้จะไม่ได้ตัวเจ้าเมืองไปสำเร็จโทษแต่กองทัพสยามเนี่ยนะครับก็ได้กวาดต้อนเฉลยศึกช่างฝีมือนักปราชญ์ทรัพย์สมบัติและคัมภีร์ต่างๆมากมายกลับมายังกรุงศรีอยุธยาพร้อมด้วยพระศรีสุพรรณมาธิราชน้องชายของนักพระสัทธามาเป็นองค์ประกันที่สยามด้วยก่อนที่พระนเรศวรจะโปรดเกล้าให้ส่งตัวกลับไปครองกรุงละแวกในฐานะประเทศสราชของสยามนับตั้งแต่นั้นหลังความพ่ายแพ้ของพม่าในศึกยุทธหัตถีจนมหาอุปราชาสิ้นชีพมันก็ได้ทำให้โครงสร้างอำนาจของกรุงหงสาวดีแตกแยกขวัญกำลังใจของทหารหงสาวดีก็ตกต่ำอย่างหนักหงสาวดีไม่มีทัพใหญ่มาตีกรุงศรีอยุธยาอีกเลยความพ่ายแพ้ต่อเนื่องของหงสาวดีเนี่ยแหละครับทำให้ชาวมอญไม่พอใจพม่าหลายหัวเมืองมอญก็ลุกฮือและหันมาเข้ากับอยุธยาอยุธยาจึงได้หัวเมืองมอญฝ่ายใต้รวมถึงเมืองยุทธศาสตร์อย่างเมืองเมาะตะมะมาเป็นฐานทัพบรรดาเมืองขึ้นต่างๆก็ต่างตั้งตัวเป็นอิสระหมดความยำเกรงต่อพระเจ้านันทบุเรงเมืองแปรก็คิดคดทรยศเมืองตองอูเมืองยะไคเมืองเชียงใหม่ต่างก็ตีตัวออกห่างรวมไปถึงอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทร์ภายใต้การนำของพระเจ้าหนอแก้วก็ประกาศแข็งเมืองเป็นอิสระจากพม่าอย่างเต็มตัวและเริ่มทวงคืนคนของตนที่เคยถูกพม่ากวาดต้อนไปเป็นเฉลยให้กลับสู่บ้านเกิดเมืองนอนแต่บังเอิญครับว่าเฉลยชาวล้านช้างจำนวนมากเนี่ยตกไปอยู่ในเขตอำนาจของพระเจ้าเชียงใหม่ซึ่งมีเชื้อสายเป็นเจ้านายพม่าพระเจ้าเชียงใหม่จึงไม่ยอมปล่อยตัวเฉลยเหล่านั้นกลับซ้ำยังกดขี่สารพัดเกิดเป็นการบาดหมางอย่างรุนแรงจนพระเจ้าหนอแก้วจัดทัพใหญ่ไปตั้งประชิดพรมแดนเมืองเชียงใหม่เพื่อจะบุกเข้าบทขยี้เมืองเชียงใหม่ให้ราบคาบพระเจ้าเชียงใหม่เนี่ยก็หมดหนทางครับตัดสินใจแต่งตั้งราชทูตเชิญเครื่องราชบรรณาการมาเพื่อขอสวามิภักดิ์เป็นเมืองขึ้นของสมเด็จพระนเรศวรและกราบทูลขอกำลังจากอยุธยาขึ้นไปช่วยสมเด็จพระนเรศวรก็ทรงเห็นโอกาสในการที่จะขยายอาณาเขตขึ้นสู่ทางเหนือพระองค์จึงรับการสวามิภักดิ์และโปรดให้เจ้าพระยาสุรศรีขุนพลคู่พระไทยคุมกำลังทหารขึ้นไปเพียง 3,000 นายพร้อมด้วยพระบรมราชโองการเมื่อไปถึงเมืองเชียงแสนที่ซึ่งกองทัพล้านช้างและเชียงใหม่กำลังตั้งประจันหน้าเตรียมรบเจ้าพระยาสุรศรีจึงสั่งให้หยุดและเรียกแม่ทัพของทั้งสองฝ่ายมาเจรจาบังคับให้ถอยกันคนละก้าวโดยให้ล้านช้างเนี่ยถอยกลับไปและให้เชียงใหม่ยอมปล่อยเฉลยล้านช้างกลับบ้านเกิดด้วยความเกรงกลัวในบารมีของพระนเรศวรทั้งสองจึงยอมตกลงที่จะเลิกทัพแล้วแยกย้ายกันไปในขณะเดียวกันหงสาวดีเองก็เกิดศึกภายในแย่งชิงอำนาจจากนันทบุเรงเมื่อพระเจ้าตองอูต้องการเป็นกษัตริย์แห่งหงสาวดีจึงได้มีการนำเอาตัวของพระเจ้านันทบุเรงไปกักเอาไว้ที่เมืองตองอูก่อนที่พระเจ้านันทบุเรงจะโดนนัดจินนองพระโอรสของพระเจ้าตองอูลอบวางยาพิษปลงพระชนจนสำเร็จเมื่อสิ้นเจ้าฟ้าเชื้อสายพระเจ้าบุเรงนองผู้ชนะ10 ทิศแล้วเมืองพม่าก็แตกออกเป็นส่วนๆเหล่าหัวเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นเมืองตองอูเมืองแปรและเมืองอังวะต่างก็พากันแย่งชิงอำนาจความเป็นใหญ่กันอยู่นานถึง3 ปีจนกระทั่งอังวะได้ขึ้นเป็นใหญ่โดยมีนายองรามผู้มีศักดิ์เป็นน้องของพระเจ้านันทบุเรงตั้งตัวขึ้นเป็นพระเจ้าอังวะกษัตริย์พม่าผู้นี้ก็เริ่มแผ่ขยายอำนาจอีกครั้งเมืองต่างๆเนี่ยนะครับก็ยอมซีโรราบกันหมดจนในที่สุดอังวะก็หมายที่จะไปบุกเมืองนายและเมืองแสนหวีซึ่งเป็นเมืองขึ้นของอยุธยาสงครามพม่ากับอยุธยาจึงเริ่มขึ้นอีกครั้งสมเด็จพระนเรศวรจึงต้องออกเดินทางไปปราบปรามโดยยกกองทัพไปรวมพลที่เมืองเชียงใหม่ก่อนจะมุ่งหน้าสู่อังวะทว่าการเดินทางสายนักรบครั้งนี้กลับเป็นครั้งสุดท้ายของพระองค์สมเด็จพระนเรศวรไม่อาจจะเดินทางไปถึงเมืองอังวะได้เพราะในขณะที่ยกทัพ
ทัพผ่านป่าเขาไปจนถึงเมืองหางและพักประทับแรมอยู่ที่ทุ่งดอนแก้วทหารหลายนายได้ล้มป่วยและพระองค์ก็เกิดประชวรเป็นบาดทพิษอย่างหนักพระนเรศวรจึงมีรับสั่งให้รีบไปตามพระเอกาทศรถมาเฝ้าพระเอกาทศรถเนี่ยนะครับก็เดินทางมาเฝ้าพยาบาลพระนเรศวรได้3 วันสมเด็จพระนเรศวรก็เสด็จสวรรคตในวันที่ 25 เมษายน ปีพุทธศักราช 2148 เมื่อสมเด็จพระนเรศวรสวรรคตขวัญกำลังใจของเหล่าทหารก็แตกกระเจิงพระเอกาทศรถที่คิดว่าถ้าหากทำสงครามต่อไปตามที่พี่ชายมุ่งหวังก็คงไม่อาจจะเอาชนะข้าศึกได้พระเอกาทศรถจึงสั่งเลิกทัพและเชิญพระศพของสมเด็จพระนเรศวรกลับกรุงศรีอยุธยาเมื่อมาถึงกรุงศรีอยุธยาก็ได้มีพิธีราชาภิเษกพระเอกาทศรถขึ้นเป็นสมเด็จพระเอกาทศรถในปีพุทธศักราช 2148 จากนั้นสมเด็จพระเอกาทศรถก็จัดให้มีการสร้างพระเมรุมาตรเพื่อถวายพระเพลิงพระบรมศพอย่างยิ่งใหญ่ตลอดพระชนชีพสมเด็จพระนเรศวรทรงทำศึกอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยปลดปล่อยชาวไทยจากการเป็นเฉลยและปกป้องศักดิ์ศรีของแผ่นดินจากทั้งศัตรูตรงหน้าและศัตรูที่คอยลอบกัดทรงวางรากฐานอันแข็งแกร่งจนไม่มีศัตรูกล้ารุกรานสยามไปอีกยาวนานปวงชนชาวไทยจึงเทิดทูนและยกย่องพระองค์ในพระนามสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมาจวบจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบฟังคลิปช่องดูดีก่อนนอนเนี่ยนะครับลองหานี่ไปใช้ดูครับผมโทโซโอเพนรามหูฟังคลิปออนที่น้ำหนักเบามากเสียงดีเบสแน่นใส่สบายรับชมคลิปได้อย่างจุใจตลอดทั้งคืนเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนทีมงานเพียงแค่เพื่อนๆเลือกซื้อสินค้าชนิดใดก็ได้จากลิงก์ในตะกร้าใต้คลิปนี้นะครับคลิปนี้หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย